โอ้ยขาแว่นยายพี่พายุเอาแว่นให้ยายเอาแว่นให้ยายครับพายุเอาแว่นให้ยายแล้วเก็บนะเก็บระวังมันจะทับตีนตัวเองมามีว่าเนี่ยเลือกผิดเนี่ย